สวัสดีครับพี่ทุกท่านแล้วก็ผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าราคาทองที่ปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้ไหมเพราะคำถามที่ก๊อฟอ่านของพี่บางท่านนะถามเลยว่าก๊อฟราคาเนี่ยพี่ซื้อแล้วอ่ะพี่กำไรตรงเนี้ยพี่ออกหรือพี่จะถือต่อดีโอ้งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าชอบแบบไหนนะเพราะจริงๆกำไรแล้วมันไม่ต้องคุยกันเยอะมั้งกำไรก็เอาที่พอใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าราคาทองที่ขึ้นก่อนการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนนะเมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาครั้งเดียวตอน9:20ขายออก 29,450 นะครับแล้วรับซื้อขึ้น 29,350 วันนี้เปิดมา 29,500 เลยนะครับตอน9:24นะครับแล้วก็ปรับราคาอีกครั้งหนึ่งตอน 10:22 นาทีนะครับที่ 29,550 และรับซื้อคืน 29,450 ตอนนี้เที่ยงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะทองรูปพรรณนะครับเมื่อวานเปิดมา 29,950 วันนี้เปิดมา 30,000 ตอนนี้ราคาขายออก 30,050 บาทครับและรับซื้อคืน 29,000ไม่ใช่ 28,925 บาทนะครับนี่โกลด์สปอร์ตเมื่อวาน 1,783.5 เราจะเห็นว่าเมื่อวานสปอร์ตก็ไม่ได้หลุดต่ำกว่า 1,782 นะก็พูดง่ายๆว่าตั้งแต่มาเทส60 กว่าใช่ไหมเขาก็ปิดเพิ่มขึ้นวันละ10 เหรียญงอกแงกงอกแงกก็เนี่ยในภาพนี้ก็ 1,783.5 วันนี้ก็เปิดมา 1,792.5 ตอนนี้ก็อยู่ 1,795 96 ประมาณเนี้ยตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ขยับเยอะนักค่าเงินบาทนะครับเมื่อวานเปิดมา 34.86 วันนี้ก็ 34.79 จนถึงตอนนี้แสดงว่าบาทแข็งสปอตขึ้นราคาก็เลยขึ้นได้ไม่เยอะไม่งั้นป่านนี้ 30,000 เท่าไหร่ดีวะเนาะไปดูกันต่อนะครับสำหรับกองทุน SPDR หรือ Spider Go ไม่ซื้อไม่ขายคงทองเท่าเดิม 908.09 ตันนะครับนี่เป็นราคาปิดพี่ด้วยเมื่อเช้าที่เขาเห็นคือเปิดตลาดช่วง 6 โมงก็เปิดกระโดดขึ้นปั๊บแล้วก็วิ่งลงยื้ออยู่ไป8 ไป 9แล้วพี่ก็วิ่งขึ้นเลยนะครับมาดูต่อคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญต้องเรียนว่าตอน 20:30 ในส่วนของ Core PPI นะครับกับ PPI เนี่ยตัวนี้เป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับตัวนี้มันก็บอกถึงเงินเฟ้ออย่างหนึ่งตัวเลขเดิม 0% คาดการจะเพิ่มขึ้น 0.2% อันนี้ก็เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับผู้ผลิตแต่ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็น CPI ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงการใช้จ่ายนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นตัวมาตรวัดเงินเฟ้อที่รุนแรงกว่าตัวนี้เท่านั้นเองแต่ว่านี่ก็ 0.2% นี้คาดการส่งผลบวกต่อทองพูดง่ายๆนะครับในส่วนของ PPI ก็เท่าเดิม 0.2% คาดการเท่าเดิมนะครับ4 ทุ่มคืนนี้จะมีในส่วนของ Consumer Sentiment นะครับออกโดย University of Michigan นะตัวนี้เป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตัวเลขเดิม 56.8 คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นระดับ 56.9 ถ้าเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจเพิ่มก็คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับแต่ว่าให้ความสำคัญกับตัว Core PPI มากกว่านะครับตอน 4 ทุ่มจะมีอีกตัวหนึ่งในส่วนของ Final Wholesale Inventory นะครับตัวนี้ก็เป็นสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งนะครับตัวเลขเดิม 0.8% คาดการเท่าเดิมก็ไม่ได้บอกเราว่าจะบวกหรือว่าลบเท่าไหร่นะครับนี่เป็นตัวเลขที่พี่ๆจะเจอคืนนี้อย่างเมื่อคืนวันพฤหัสนะครับตอน 20:30 มีตัวเลขประกาศออกมาในส่วนของ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานคนตกงานพูดง่ายๆเลยนะครับตัวเลขเดิม 226,000 รายคาดการว่าจะขอรับเพิ่มขึ้นและออกมาขอรับเพิ่มขึ้นจริงระดับ 230,000 รายกลายเป็นว่าคนตกงานเพิ่มมันมีความเห็นว่าพูดก่อนว่าถ้าหากว่าการคนมาขอใช้สิทธิ์เพิ่มนะครับการว่างงานเพิ่มเนี่ยส่งผลบวกต่อทองเราจะเห็นเลยว่าทองก็วิ่งอยู่แล้วก็วิ่งกระชากพวดแล้วก็พักนิดหน่อยแล้วก็เริ่มทรงตัวอยู่ด้านบนโดยที่ไม่หลุดต่ำกว่า 1,782 จุดต่ำเริ่มยกขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันตอนช่วงเทคนิคอันนี้ก็เล่าให้ฟังก่อนในส่วนของ President คุณคริสเตียนลาการ์ดนะครับท่านก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ใช่ท่านพูดท่านเดียวนะครับมีสมาชิก
บางท่านก็พูดออกมาในมุมว่าอัตราดอกเบี้ยในตอนนี้เนี่ยแต่ระดับที่เป็นกลางแต่ส่วนตัวผมเช็คแล้วเนี่ยจากข่าวหลายๆด้านนะมันจะเป็นกลางจริงเหรอเพราะว่าในวันที่เท่าไหร่วันพฤหัสที่15ธันวาเนี่ยทั้งธนาคารกลางยุโรป ECB แล้วก็ BOE ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยคาดการว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาที่ 0.5 basis point หรือ 0.50% พูดง่ายๆนะครับเพราะถ้าหากว่าออกมาตามข่าวที่เขาพูดกันว่าน่าจะมีระดับเป็นกลางถ้าไม่มีการปรับอะไรขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อทองมันจะน้อยนะถ้างั้นนะเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้ายุโรปดีฟังดีๆนะครับถ้ายุโรปดีสกุลเงินยูโรจะแข็งค่าถ้ายูโรแข็งค่าจะทำให้ดอลอ่อนพอดอลอ่อนค่าบวกต่อทองทันทีนี่เป็นเรื่องของตัวแปรที่มันผกผันไปในทางเดียวกันนะครับข่าวอื่นๆก็จะเป็นให้ความเห็นเกี่ยวกับแบงค์นั้นแบงค์นี้ว่าน่าจะมีการปรับดอกเบี้ยอะไรที่เท่าไหร่มากกว่าส่วนตัวก็มองว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ก็ให้ความสำคัญกับคุณเจอร์โรม พาเวลมากกว่านะครับสัปดาห์หน้าครับพอพูดถึงสัปดาห์หน้าสิ่งที่ต้องเรียนก็คือคนที่เทรดทองคำแท่งฟิวเจอร์บ้านเราเนี่ยน่าจะปิดนะถ้าก็จะไม่ผิดเพราะว่าวันเสาร์เป็นวันรัฐธรรมนูญก็วันจันทร์ก็อยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าทองคำแท่งยังน่าจะทำการซื้อขายปกติแล้วก็ตลาดโลกเขาก็ยังเปิดซื้อขายอยู่นะครับมีแต่ตลาดฟิวเจอร์บ้านเราที่ยังปิดเท่านั้นเองก็เปิดมาวันจันทร์ก็จะมีตัวเลขเกี่ยวกับพวก CPI อันนี้ระวังนิดนึงนะพวกจันทร์อังคารเนี่ยเพราะว่าวันพุธที่14ก็ FOMC นะครับเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยกับเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกดีตอนนี้ที่เช็คมาก็จะเป็นในเรื่องของการจ้างงานเอาพูดเพิ่มให้ก็ได้การจ้างงานที่มีการขอรับสวัสดิการการว่างงานเพิ่มพี่รู้ไหมว่าการที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขามายื่นตัวเลขเพิ่มใช่ไหมการที่เฟดจะปรับหรือชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยคือไม่ใช้ยาแรงเพราะว่าแรงงานมันก็ยังแบบไม่ค่อยฟื้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดอลอ่อนอันนี้สำคัญนะครับมีเรื่องอะไรก็ในเรื่องวันที่15ก็พูดไปแล้วเนาะไม่น่ามีนะก็เล่าเรื่องน้ำมันให้พี่ฟังน้ำมันนี่ก็ปรับลดลงมาครับเล็กน้อยที่ประมาณ55เซนถือว่าไม่เยอะนะครับปิดที่ 71.46 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับถือว่าเป็นระดับที่ต่ำอยู่ดีแหละเพราะว่าต่ำกว่า90นะเนาะในตลาดเบนซ์ปรับลดลงมา1เหรียญครับหรือคิดเป็น 1.3% นะปิดที่ 76.15 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างส่งผลลบนะครับแต่ว่าทองตอนนี้วิ่งขึ้นพร้อมหุ้นที่ก็เช็คในตลาดหุ้นเมื่อเช้าก็ดาวโจนส์เขาปรับเพิ่มขึ้น183จุดหรือคิดเป็น 0.55% นะครับ S&P 500ปรับเพิ่มขึ้นมา29จุดครับหรือคิดเป็น 0.5% เกือบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจะมีเพิ่มระดับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีแค่ NASDAQเพิ่มมา123จุดนะครับหรือคิดเป็น 1.13% อย่างเงี้ยหุ้นดีครับพี่ทองก็ดีไปด้วยครับในตอนนี้ยุโรปก็ดีหมดเลยนะตอนนี้ที่เช็คเมื่อเช้านะครับตัวแปรตัวเดียวแหละพี่การผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเพราะว่ามีการขอเพิ่มนะครับตัวนี้เพราะมีโอกาสที่จะทำให้เฟดเนี่ยอาจจะไม่ใช้ยาแรงมากนักนะครับข่าวหลักๆมีประมาณนี้มั้งไม่น่ามีอย่างอื่นแล้วนะครับที่เหลือมันเป็นข่าวเดิมๆครับไปต่อกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นTreasury Yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นนะครับอายุ10ปีนะครับเขาหลุด 3.5 เห็นไหมเป็นตัวรอคอยเลยความสูงเดิมในเมื่อท่านหลุดจากกรอบนี้ลงมาเนี่ยแบบนี้เขาจะมีแนวรับ 3.39 เนี่ยครับพี่แต่เรียนก่อนนะครับว่าการหลุดต่ำกว่า 3.5 ให้น้ำหนักไปในการส่งผลบวกต่อทองมากกว่าเท่านั้นเองตอนนี้จะขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่าไปได้ถึงขนาดไหนเพราะนี้เป็นตัวแปรตัวหนึ่งมันหลุดค่อนข้างไปส่งผลบวกต่อทองมากกว่ามาดูต่อนะครับอันนี้จะเป็นบอนด์หรือพันธบัตรสหรัฐนะเบรกเห็นไหมเบรก 103.07 ขึ้นมาในเบรกความสูงเดิมเนี่ยมันเอื้อต่อการส่งผลบวกต่อทองอยู่แล้วนะครับภาพที่พี่เห็นภาพนี้จะเป็นบอนด์ครับ
หรือพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ10ปีเนี่ยเบรกขึ้นมาเพียงแต่ว่าราคาตอนนี้เขายืนเหนือแนวต้าน105.08ด้วยแบบเนี้ยกรอบเขาจะมีอยู่ประมาณนี้105ยืนได้ใช่ไหมถ้ายืนได้จริงก็มีแนวต้านถัดไป107.34ผ่านไปล่ะถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้อีกก็จะส่งผลบวกต่อทองอีกเพียงแต่ว่าแนวรับ103.07มาร์กดอกจันไว้ก็ได้บนหน้าจอเนี่ยหลุดไม่ได้หลุดเมื่อไหร่จะส่งผลลบต่อทองทันทีอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับบอกก่อนในตอนนู้นอันนี้จะเป็นดอลลาร์อินเด็กซ์ใน time frame 4 ชั่วโมงชุดนี้เมื่อวานเราก็วัดแบบเดิมเนี่ยแหละพี่แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือวิธีการวัดมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะพฤติกรรมของเขาคือเขาขึ้นไม่สามารถผ่านเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้เห็นไหมดูเดี๋ยวเส้นที่พี่เห็นเนี่ยเป็นเส้นแบบง่ายๆผมชอบดูอะไรแบบง่ายๆแล้วมันสามารถเอามาใช้ได้นะนั่นคือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตัวพวกนี้ดูเดี๋ยววิ่งลงมาหมดเลยแท่งเทียนปรับตัวขึ้นไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยแล้วปรับตัวลงเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าครับดอลลาร์อ่อนค่าจาก105อย่างเงี้ยปรับลงมาเนี่ยโซน 104.50 มีแนวรับอยู่โซนเดิมครับ 104.28 หลุดไหมถ้าหลุดลงไปเรื่อยๆก็จะส่งผลบวกต่อสปอตทองนะครับถ้าปรับตัวลงนะเรียกดอนอ่อนนะแต่ถ้าเกิด 104.28 กอล์ฟแถวเนี้ยวัด projection แล้วเนี่ยมันเป็น 200% ไม่ใช่เหรอน้องแล้วถ้าเกิดขึ้นแบบไหนถือว่าไม่ดีฝ่าไอเส้นนี้แหละพี่แล้วขึ้นมาแนวต้าน 106.11 เนี่ยจะขึ้นมายืนโซนนี้ได้แบบเนี้ยส่งผลลบพอขึ้นมาโซน106เนี่ยวิธีคิดคือเบรกเนี่ยแล้วยืนได้ไหมถ้ายืนได้จะส่งผลลบเลยแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็แสดงว่าเขาพยายามขึ้นแล้วพี่เห็นไหมเทสมาแล้วพยายามขึ้นแล้วไม่ผ่านถึงได้พักตัวลงถ้าพักตัวลงแบบนี้ส่งผลบวกต่อสปอตทองครับส่งผลลบมีเรื่องเดียวครับคือเบรก106.11 ขึ้นไปได้อันนี้ส่งผลลบทันตาและทันทีนะแบบอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมเทสเด้งไม่ไปเว้ยปรับลงมาเนี่ยโซนเดียวกันตอนนี้เลยเนี่ยพอเขาเด้งพี่ดูเดี๋ยวไปขึ้นแล้วพักแล้วไปต่อเลยเถิดนู่นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเป็นสตอรี่ไปแล้วกันนะพี่อันนี้เป็นดอลลาร์อินเด็กซ์ในไทม์เฟรม4 ชั่วโมงครับคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องค่าเงินบาทอันนี้เป็นตัวแปรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแท่งบ้านเรามากเลยนะวิธีการวัดคงไม่ต้องพูดเยอะน่าจะได้ฟังกันทุกวันอยู่แล้วนะเขาหลุดไงพี่วิธีการดูอันนี้ง่ายๆไม่ต้องมานั่งวัดแล้วด้วยนะเขาหลุดกรอบ 35.26 เห็นไหมครับเทสเนี่ยเทสแถวนี้มันเป็นแนวรับที่แข็งนะเทสเด้งเทสเด้งมีเฟ้านิดหน่อยแล้วเด้งขึ้นเทสเด้งตลอดคราวนี้หลุด 35.26 มีแนวรับถัดไป 34.50 ตอนนี้อยู่ 34.7677 อยู่ประมาณนี้รับตรงเนี้ยรับอยู่ไหมแค่นั้นเองพี่ลงพักแบบเนี้ยถ้ารับอยู่นี่คือแนวต้านครับ 35.26 น้องก๊อฟแล้วถ้าเกิดมันรับไม่อยู่แล้วน้องถ้ารับไม่อยู่นะพี่ 33.93 กองเนี่ยย่อแถวเนี้ยเคลื่อนที่จากกรอบนี้จะมาอีกกรอบหนึ่งทันทีเลยครับถ้าปรับตัวลงนะครับบาทแข็งค่าครับบาทแข็งไม่ค่อยดีต่อราคาทองคำแท่งนะครับแต่ถ้าเกิดเนี่ย 34.50 โซนนี้นะไม่หลุดแล้วเด้งกลับสปอตโกตอนนั้นต่อให้ราคาแบบตอนนี้ด้วยราคาทองคำแท่งมันจะไม่ลงนะพี่มันจะขึ้นเลยเดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับไปดูเลยดีกว่าอันนี้เป็นค่าเงินบาทใน time frame day นะครับจุดนี้อย่าหลุดนะ 33.93 บอกได้เลย33ท้วนก็ไม่น่ารับอยู่นะครับแต่ว่าขอให้ดูเป็นชั้นๆไปจะดีกว่านะครับเพราะเวลาที่เขาเคลื่อนที่ผมให้ทิกอีกอย่างหนึ่งพี่ดูนะแนวรับและแนวต้านในกรอบพวกนี้มันจะมีวิธีการวัดฟิโบนัชชีถูกไหมเวลาที่เขาเทสแบบรับแข็งๆส่วนมากก็เด้งก่อนหลุดไม่รู้ถ้าหลุดก็จะวิ่งอยู่ในกรอบถัดไปเวลาที่เทสแบบเนี้ยถ้าไม่หลุดเดี๋ยวมันก็จะเด้งก่อนเหมือนกันแบบเนี้ยเพียงแต่ว่าเด้งแล้วเนี่ยไม่ลงแล้วขึ้นเลยหรือขึ้นไปแล้วไปไม่รอดแล้วปรับตัวลงมีแค่นี้แหละพี่นะครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนของทองคำแท่งใน time frame 4 ชั่วโมงชุดนี้วิธีการดูตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย 29,000 570เว้ยเอาดีนะเนี่ยนี่แท่งเขียวๆนั้นเลย
ส่งผลดีนะครับ ต่อราคาทองคำแท่งนะ ฉะนั้นวิธีคิดในอันเนี้ยก็พูดแบบเอ่อคนที่เทรดแบบบ้านๆไม่ต้องทำความเข้าใจเรื่องกราฟอะไรมาก เพียงแต่ว่าคนที่ลงทุนทองคำแท่งอะลองพี่ดูง่ายๆก็ไม่เห็นพี่รู้เรื่องกราฟเลย แต่ถ้าจำพฤติกรรมได้คือจบพี่ดูนะ เวลาราคาทองชุดนี้ก็ตีวัดรีเทสวันหาเป้าลงถูกไหมมันก็จะมีแนวรับจริงๆมันมีแนวรับอยู่ตั้งแต่นี่แล้วละพี่เพียงแต่ว่าบาร์มันแข็งไงมันเลยทำให้ราคาเนี่ยมันกดมากเลยฉะนั้นพอเราวัดรีเทสชุดนี้แนวรับที่แบบแข็งเลยคือ 29,360 และ 29,200 พี่ดูนะครับก็ตีกรอบไว้ให้แบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยอันนี้หน้าบังว่าไม่รู้เนี่ยโซนเนี้ยเวลาที่เขาหลุดลงมาที่มันต่ำกว่ามากๆเวลาที่มันเด้งมันแรงถึงแรงมากทุกๆครั้งฉะนั้นถ้าใครมีซื้ออยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่เยอะนะถ้ามีเยอะแล้วก็ไม่ต้องเฉลี่ยแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วมันเด้งแล้วออกให้ได้นั้นก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับฉะนั้นก็มีแนวรับ 29,360 และ 29,200 รับแข็งๆก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เบรกเท่าไหร่เนี่ย 29,490 ก็เบรกกันมาแล้วตอนนี้ก็อยู่500กว่ามีแนวต้านให้ไว้ 29,630 และ 29,820 อยู่ที่ค่าเงินบาทเลยเพราะสปอร์ตมันวิ่งนำขึ้นมาแล้วพี่แต่บาทมันแข็งนั่นเองในตอนนี้อันนี้เป็นทองคำแท่ง965ต้องเรียนก่อนว่าพี่ก็ไม่มีเจตนาจะชี้นำชักชวนว่าซื้อเลยครับรวยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องมาคุยนะบอกแต่ว่าแถวนี้ถ้าซื้อแล้วความเสี่ยงพี่จะน้อยและพี่ก็ต้องเลือกและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับคราวนี้กลับมากลุ่มร้านทองมีพี่ที่ลงทุน49 94ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับทองเป็นกิโลพูดง่ายๆเลย3416 บาทตรงเนี้ยส่วนตัวก็มองว่าเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญเวลาที่มันเทสเนี่ยพี่ดูเนี่ยเวลาเทสไอ้หลุดไม่มีปัญหาหรอกหลุดก็มีแนวรับถัดไปเนี่ย3251 บาทพี่ดูเนี่ยเวลาที่เขาเด้งเลยนะเด้งขึ้นมาเอาถ้า3696 บาทถึง37,800ก็เจออยู่นะครับเนี่ยประมาณเนี่ยเวลาที่มันเทสรับเนี่ยเวลาเด้งแต่เวลาที่เขาซุดลงมาเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครมีของอยู่แล้วนะเนี่ยแนวต้านประมาณเนี้ยแล้วดันมีไปก่อนน่ะมันลงจากค่าเงินบาทเลยพี่ไม่ได้ลงจากสปอร์ตพี่ก็เห็นนะสปอร์ตมันวิ่งขึ้นเอาเป็นจรวดเลยเหมือนจะขึ้นไม่ค่อยได้นะสปอร์ตแต่ก็ขึ้นวันละ10 เหรียญงอกแงกเหมือนเมื่อวานน่ะวิ่งพันเท่าไหร่ไปดูเลยดีกว่ามั้งอันนี้เป็นกรอบของทองคำแท่งเป็นกิโลนะครับหรือ4994ตัวเปอร์เซ็นต์นะพฤติกรรมก็ถูกก็ซื้อดีกว่าเด้งขึ้นมาพอใจกำไรก็ต้องปิดส่วนคนที่ซื้อก่อนเราคุยกันเสมอแล้วพี่ถ้าซื้อนะถ้าคนนี้ต้องการเทรดสั้นจริงๆนะพี่ด้วยความปรารถนาดีนะทองคำแท่งถ้าเทรดสั้นขาดทุนเนี่ย200 บาทพี่ต้องมอบตัวแล้วก็ค่อยไปดูแนวรับถัดไปเลยว่ามีโอกาสที่เขาจะหล่นลงมาลึกประมาณไหนแล้วเราก็ค่อยมาทำการซื้อเข้ามันทำได้แค่นั้นนะพอซื้อพี่ดูเด่นเนี่ย200-300อยู่วิ่งมา500 กว่าบาทไอ้ที่ติดแล้วคัดออกมาซื้อใหม่นี่ก็ได้คืนแล้วสมมุติว่าลงทุนแล้วเนี่ยเราขาดทุน10,000 บาทคัดไว้ยอมมอบสารภาพบาปเจ็บตัวแล้วซื้อที่ถูกกว่ามันอาจจะได้ไม่เยอะเท่าเดิมหรอกเท่าที่เสียแต่อย่างน้อยได้คืนสัก 5,000ขาดทุนลดลง 50% แล้วนะลองพิจารณาในวิธีคิดเรื่องพวกนี้ดูดีๆนะครับเพราะว่าการเทรดเนี่ยเราจะมองแต่ถ้าเราโฟกัสในเรื่องได้อย่างเดียวมันก็ทุกข์นะหรือโฟกัสโอ้โหเจ็บเว้ยผิดทางมันจิตมันจดจ่อกับด้านใดด้านหนึ่งมันก็ทุกข์เหมือนกันนะพี่อันนี้ก็อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดถ้าหากว่ากำไรเราก็ปิดถ้าขาดทุนรับได้ก็จะมอบตัวหรือว่าจะทนต่อเพื่อให้มันเด้งก็แต่ละคนเนี่ยความอดทนเนี่ยรับความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ยไปดูดีกว่าเนาะอันนี้เป็นสปอตโกในไทม์เฟรม1 ชั่วโมงวิธีการวัดจุดนี้เราทำการวัดด้วยความสูงบริเวณ 1,000 เท่าไรเนาะ 1,730 บวกวัดฟิโบนัชชีแบบ X10 แบบยืดพูดง่ายๆสิ่งที่เราเจอคือวันนั้นเนี่ยเขาขึ้นพี่เห็นไหมพอเขาขึ้นเบรกใช่ไหมเราก็ตีเทรนไลน์นะเขาเรียกเทรนไลน์นะเอียงเนี่ยลากเลยไปสำหรับความสูงก่อนนี้เขาจะทุบลงประมาณ 1,809 ใช่ไหมครับแล้วพี่เขาเริ่มพัก
เพราะตอนนี้เขาพักเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจะพักเท่านี้แล้วก็วัดบริเวณ1,710 กว่า20ประมาณเนี่ยเราก็ลากเลยครับฟึบสัมผัสกับจุดต่ำที่เขายกขึ้นเห็นไหมเขายกขึ้นลากเทรนไลน์ขึ้นไปเขาก็จะวิ่งอยู่เป็น triangle เนาะเป็นสามเหลี่ยมสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือจุดต่ำเนี่ยมันยกเห็นไหมเนี่ยมันยกวันนั้นที่เขาพักจากบริเวณนี้อันนี้ถือว่าน้องเล่าให้พี่ฟังแล้วกันวัดลงมาปุ๊บเขาก็ไม่หลุด1,760ฉะนั้นถ้าหลุดต่ำกว่า1,760อันนี้ถือว่าไม่ดีถึงไม่ดีมากเลยนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่จะเห็นว่าเขาก็ยื้อพี่ดูนะจาก1,700โซน60กว่าใช่ไหมเขาก็ยื้อบริเวณ1,772 73จะไปไม่ไปจะไปไม่ไปจะเห็นว่าเขาก็ปรับขึ้นมาโซน1,782 83นี่เช้ามานี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ1,787 88โดยประมาณนะตอนนี้ขึ้นมานี่1,796แล้วเราจะเห็นว่าตั้งแต่จุดต่ำโซน1,760กว่าเนี่ยเขาจะมีการพักขึ้นมาจุดต่ำทีละ10เหรียญในการปิดต่อวันนะฉะนั้นราคาในตอนนี้สิ่งที่น้องอยากจะเรียนพี่ว่าถ้าเขาจุดต่ำเขายกใช่ไหมเขาก็จะมีแนวต้านเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมา1,800ถึง1,811นี่คือแนวต้านที่สำคัญเบรกไหมล่ะถ้าเบรกเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย1,826ถึง1,843ก็มีโอกาสเจอครับถ้ายืนได้นะพี่ดูเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้นะแท่งเทียนเนี่ยเขาก็วิ่งล้อกันขึ้นมาเลยเหมือนพักเนี่ยหลุดลงมานิดหน่อยไว้เอาขึ้นต่อพักลงมาก็ไม่ค่อยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วเส้นค่าเฉลี่ยพวกเนี้ยแนวโน้มเหมือนแบบพยายามที่จะช้อนขึ้นอยู่แบบเนี้ยต้าน1,800ถึง1,811สำคัญมากนะพี่เพราะถ้าเบรกได้เบรกหรือทุบก็เนี่ยเส้นเนี่ยที่พี่เห็นเลยทำไว้ให้เป็นการวัดฟิโบนัชชีแบบ X10 แบบยืดคราวนี้ก็พี่อยากเทรดสั้นถ้าเทรดสั้นผมจะวัดแถวนี้พี่ดูชุดพักนี้พี่เห็นไหมไอ้ที่สัมผัสเนี่ยกรอบนี้เลยนะเดี๋ยวดูนะอันนี้เป็นไทม์เฟรม1 ชั่วโมงใช่ไหมอย่างน้อยภาพนี้เราจะรู้ด้วยไซเคิลเขาอะว่าขึ้นพักไม่เยอะไปต่อพักไม่เยอะฉะนั้นทุกๆเส้นเทรนไลน์อันเนี้ยมันจะเป็นต้านที่สำคัญก็ไปเลยกว่าพี่ดูนะในชุดนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นไทม์เฟรม15 นาทีสิ่งที่ก๊อฟทำการวัดในชุดนี้วัดแบบฟิโบนัชชีแบบรีเทสชุดใหญ่1ชุดเราก็จะเห็นแล้วว่าหลุดต่ำกว่า 61.8 บริเวณ 1,769 พูดง่ายๆตอนแรกก็มองว่าถ้าหลุด 1,760 นี่หวยออกจริงหนักเลยนะหลุดไม่ได้รับเนี่ยไม่หลุดหล่นลงมาประมาณ 1,763 เพียนไหมครับเนี่ยกรอบเนี่ยพอดีเลยนะไม่หลุดแล้วเด้งชุดนี้ลงมามากกว่าครึ่งทางเสร็จแล้วคราวนี้เด้งก็วัดฟิโบนัชชีแบบรีเทสวัดหาเป้าขึ้นอีกชุดวัดขึ้นไปจุดต่ำเริ่มยกสิ่งที่จะทำถัดมาคือเราก็ใช้ความสูงชุดนี้พี่เห็นไหมปกติเส้นเทรนไลน์ลากฟับไปเลยก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ลากตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเทรนไลน์แล้วเขาพักเนี่ยอันนี้ไม่รู้ตอบไม่ได้เราก็จะวัดจุดต่ำสัมผัสกับจุดต่ำพี่เห็นไหมที่เขายกขึ้นลากไปเลยมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นปากแตกขึ้นมาแบบนี้เราจะเห็นเลยว่าโอ้ยกอล์ฟจุดต่ำเนี่ยมันยกนะเว้ยเนี่ยพี่ดูเลยตั้งแต่เทส1,760กว่าถูกไหมเนี่ยพี่ดูนะขึ้นพัก1,771 72กองเนี่ยโคมคามแล้ววิ่งพรวดขึ้นไป1,787แล้วพักแรงเลยนะจาก87ก็วิ่งลงมา1,700เท่าไหร่เนี่ย7677 7677แล้วก็มาปิดเมื่อวานเนี่ย1,782ไม่หลุด1,780เนี่ยเมื่อวานอันนี้วันนี้1,787ไม่หลุด87ฉะนั้นเป็นรับแข็งแล้วเนี่ยแล้วก็พุ่งพรวดพาดขึ้นมาเนี่ย1,796แล้วพอเราวัดรีเทสหาเป้าขึ้นก็1,796ใช่ไหมมันเป็นต้านพี่ถ้าต้านสูงกว่าตรงนี้ก็1,800ถึง1,804ก็ตรงกับเส้นเทรนไลน์ที่เพิ่งตีวัดฟึบขึ้นมาเหมือนกันฉะนั้นถ้าเบรกประเด็นเลยคือเบรกไหมถ้าไม่เบรกก็จะอาการแบบเนี้ยเป๋ถ้าไม่เบรก1,800 1,804ขึ้นมาเนี่ยดูก่อนนะ
ผมว่าประมาณ 1,782 ถึง 1,771-72 ก็ว่าได้อยู่ ถ้าไม่ผ่านนะ รับน่าจะประมาณเนี้ยคำถามคือก๊อฟแล้วถ้าเกิดผ่านโอ้ผ่านไม่ต้องพูดแล้วจุดต่ำมันยกแบบนี้ ส่วนตัวเนี่ยมองว่ามีโอกาสให้น้ำหนักขึ้นมากกว่า เพียงแต่ว่ามันขาดแรงกระตุ้นหรือปัจจัยที่มันแรงๆเอื้อ เพราะถ้าเกิดมันเบรกจริงมันจะต้องเบรกพร้อมวอลลุ่มอย่างเดียวเท่านั้น จบแล้วพี่ดูเลยโอ้โหขึ้นเอาถ้าชนเพดานเลยไปไงวะเนี่ยอันนี้คือแท่งละ15 นาทีนะครับฉะนั้นวิ่งอยู่ในกรอบก็ประมาณนี้นะพี่อยู่ที่ผ่านไหมส่วนตัวยังให้น้ำหนักขึ้นอยู่นะครับผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านเวลาพักมันก็จะค่อนข้างแรงมันก็มีอยู่เท่านี้อันนี้เหมาะสำหรับคนเทรดสั้นนะเนี่ยพี่เห็นว่า87ไม่ผ่านวิ่งนี่96แล้วนะต้านพอดีเลยพี่ดูขึ้นจบแต่เพียงเท่านี้คนที่เทรดสั้นก็หาจังหวะเทรดสั้นคนที่เทรดเป็นลองเทอมสายแบบรับได้ก็ดูระยะยาวหน่อยมีแค่นี้แหละครับพี่จบแล้วนะครับต้องขอขอบคุณตั้งกล้องผิดเว้ย ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VP ทุกท่านนะครับขอขอบคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนทุกๆช่องทางด้วยขอบคุณพี่ๆที่กดปุ่มแต้งด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะได้มาดูวิธีคิดแบบนี้กันอีกนะครับก็กลับมาเจอกันอีกท่านใดติดตามผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มีคอมเมนต์มีคำถามก็ขอพี่ถามเข้ามาถ้าก็เข้าไปอ่านทันผมจะเข้าไปตอบให้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนครับขอบคุณครับ